สวัสดีครับวันนี้แนะนำอุปกรณ์อีกชิ้นนะครับนี่นะครับ Wireless N นะครับ Wi-Fi Repeater นะครับก็คือตัวนี้นะครับเปิดกล่องมานะครับในกล่องจะมีอุปกรณ์แค่นี้มีตัวนี้นะครับมีสายแลนสั้นๆให้เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็คู่มือนะครับเราข้ามขั้นตอนคู่มือไปเลยแล้วกันนะครับตัวเนี้ยมันทำได้2หน้าที่นะครับคือมันออกแบบมาสำหรับบ้านที่Wi-Fi มี Wi-Fi บ้านที่มี Wi-Fi นะครับแต่ว่า Wi-Fi ในตำแหน่งที่เราเล่นอยู่เช่นมันเป็นมุมอับเช่นบางท่านอาจจะชอบเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำสมมุตินะครับหรือว่าตัวเราเตอร์เราเนี่ยมันอยู่ไกลจากห้องที่เราอยู่นะครับแต่ยังอยู่ในอาคารเดียวกันนะครับตัวนี้มันมีหน้าที่รับสัญญาณจากตัวแม่นะครับแล้วก็ปล่อยนี่คือโหมดที่1นะครับเขาเรียกโหมด repeater นะครับโหมด repeater ก็คือเราจะนำตัวนี้นะครับไปติดตั้งไว้นะครับตรงที่มันรับสัญญาณได้ประมาณสัก2 ใน 3ของความแรงเต็มนะครับหรืออย่างแย่ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของสัญญาณหลักนะครับแล้วตัวนี้จะทำการกระจายสัญญาณออกมาต่อนะครับข้อดีคือมันใช้งานสะดวกนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือในโหมด repeater นะครับข้อจำกัดก็คือความเร็วจากต้นทางพอมาถึงตัวนี้นะครับแล้วส่งมาอีกทีมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้มันเป็นรหัส N นะครับมันก็ค่อนข้างจะแรงนะครับมันจะความเร็วได้สูงสุดที่300 Mbps นะครับอันนี้คือโหมดแรกนะครับ repeater ส่วนโหมดที่2นะครับโหมดที่2ก็คือเราสามารถใช้มันเป็น wireless router ได้เลย wireless เขาเรียก access point นะครับโทษทีนะครับก็ไม่มีอะไรเลยถ้าเราใช้ access point นะครับก็คือเราเสียบสายแลนนะครับเข้ามาที่นี่เราเสียบปุ๊บ setting ได้ปุ๊บมันก็ใช้งานได้เลยในโหมดAP นะครับเขาเรียก AP นะครับตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานต่างๆนะครับแล้วก็บอกชื่อนี่นะครับมันจะมี192จุดอะไรเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นชื่อ IP ของมันเวลาเราเข้าไปเซตอัพนะครับทั้งตัวก็ไม่มีอะไรนะครับปลั๊กนี่ถอดได้แต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะทำมาในบางประเทศที่เขาต้องเปลี่ยนหัวนี้เป็นแบบ3ขานะครับตรงนี้ก็เป็นระบบ WPS นะครับสมมุติว่ามีแขกมาที่บ้านขอใช้ Wi-Fi นะครับเราไม่อยากเขารู้เรากดตัวนี้นะครับถ้าเครื่องเขาทำงานนะครับมันจะเข้ามาเชื่อมต่อได้เลยชั่วขณะหนึ่งตอนเรากดนะครับ WPS ก็ขึ้นอยู่ที่เราตั้งค่ายนะครับทั้งตัวไม่มีปุ่มอะไรนะครับแล้วก็มีปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์นะครับพอสมควรเลยนะครับสำหรับท่านที่แก้ปัญหาเรื่อง Wi-Fi ในบ้านแล้วมันไม่แรงนะครับก็ตัวนี้ก็จะเข้ามาแก้ปัญหานั้นนะครับแล้วบ้านหนึ่งเราสามารถติดกี่ตัวก็ได้นะครับสมมุติว่าบ้านเรามี 4-5 ชั้นนะครับเราสามารถใช้ชั้นละตัวหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับเพื่อให้ความแรงของทุกท่านที่เล่นอินเทอร์เน็ตในบ้านเนี่ยมันได้ความแรงเท่าๆกันหมดนะครับโดยไม่ต้องไปนั่งใกล้ๆตัวเราเตอร์นะครับทีนี้ขั้นตอนการเซตอัพเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับยังไงก็ท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับขอบคุณครับ